วันนี้จะพาไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะเพื่อจะไปทำน้ำปั่นมะนาวโหในสวนนี่นะคะ
จะเอาของแข็งอยู่ข้างล่างนะคะปั่นก่อนมาละบีทรูทต้องเป็นน้ำเย็นเท่านั้นเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่มีรสหวานแต่รสอมเปรี้ยวเล็กๆเราไม่ได้ใส่น้ำผึ้งไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่เราอาศัยความหวานจากมะม่วงสุก